สวัสดีเช้าวันที่ 19 มกราจากเมืองชิโตเซะเช้านี้อากาศดี ท้องฟ้าเปิด อุณหภูมิติด-2 อุ่นกำลังดีเลย วันนี้เราจะไปเที่ยว Hill of the Buddha ที่อยู่ในซัปโปโรกัน ระยะทาง 45 กิโลเมตรจากชิโตเซะใช้เวลาขับรถประมาณ 50 นาที ไปกันเลย ถึงแล้วทุกคน พอเดินมาเราจะเริ่มเห็นเสียงขององค์พระโผล่ขึ้นมาจากเนินที่เต็มไปด้วยหิมะ แต่ถ้ามาหน้าร้อนบนเนินเนี่ยจะเต็มไปด้วยลาเวนเดอร์เลยทุกคน ถือเป็นเสน่ห์ของที่นี่เลยนะ เที่ยวได้ทั้งปีเลย พอเดินเข้ามาด้านในความรู้สึกแรกเลยนะคือหนาวมากเพราะลมแรงองค์พระใหญ่มากดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแล้วสงบนิ่งมากเหมือนวาร์ปออกมาจากโลกภายนอกเลยทนหนาวไม่ไหวขอหลบมาหาอะไรอุ่นๆดื่มที่คาเฟ่ข้างองค์พระก่อนโกโก้กับขนมอร่อยมากทุกคนแล้วก็ยังมีของที่ระลึกขายด้วยนะอิ่มแล้วก็เดินมาถ่ายรูปกับโมอายที่อยู่ตรงทางเข้าองค์พระวันนี้แดดออกฟ้าเป็นสีฟ้าสวยมากเลยทุกคนสถานีต่อไปเราจะไปกินข้าวกลางวันกันที่เลคชิโคสึหรือทะเลสาบชิโคสึระยะทางจาก Hill of the Buddha 36 กิโลเมตรขับรถประมาณ 45 นาทีไปกันเลยทะเลสาบชิโคสึแล้วขอแวะถ่ายรูปที่จุดชมวิวก่อนนะสวยมากจริงๆไม่จอดไม่ได้เลยทุกคนหิมะคือแบบมาถึงที่ทะเลสาบแล้วทุกคนหิวไม่ไหวขอเติมพลังก่อนนะที่เนี่ยมีร้านอาหารร้านกาแฟร้านขายของฝากด้วยนะอิ่มแล้วทุกคนเราเดินลงไปดูทะเลสาบกันที่นี่อากาศดีมากๆสดชื่นสุดๆวิวก็สวยมองได้ไกลสุดสายตาเลยฟินมากจ้าทุกคนดูสิน้ำใสมากใสจนมองเห็นพื้นทะเลสาบเลยถ้ามาหน้าอื่นที่เนี่ยจะมีนั่งเรือท้องกระจกชมทะเลสาบด้วยแล้วก็มีปั่นจักรยานน้ำคล้ายๆเรือเป็ดบ้านเราด้วยนะเสร็จจากทะเลสาบวันนี้เราก็จะเอารถไปคืนแล้วก่อนคืนรถต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังที่ปั๊มที่ใกล้ศูนย์รถเช่ามากที่สุดแล้วก็อย่าลืมเก็บใบเสร็จไว้ด้วยนะทุกคนเนี่ยเป็นการเติมน้ำมันครั้งที่2เองรถเนี่ยคือประหยัดน้ำมันมาก Toyota Yaris จ้าเติมน้ำมัน
เสร็จก็ขับรถมาคืนที่ Toyota Rent a Car สาขาป๊อปล่าพอขับเข้ามาเขาก็จะมีเลน Arrival อยู่ขับตรงเข้าไปเลยจะมีพนักงานคอยรับอยู่เขาก็จะให้บัตรคิวเราเข้ามานั่งรอด้านในพอถึงคิวเราก็แค่ไปเซ็นเอกสารเอาใบเสร็จน้ำมันให้เจ้าหน้าที่ดูแล้วก็จ่ายค่าทางด่วนตลอดทริปเป็นอันเสร็จเดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิวการเช่ารถแยกออกมาให้ดูนะทุกคนพอเสร็จจากเคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่ก็ให้นั่งรอรถบัสที่จะไปส่งเราที่สนามบินรอประมาณ10 นาทีรถบัสก็มาคนขับพาเราไปส่งถึงอาคารผู้โดยสารเลยสะดวกมากแต่เรายังไม่ได้บินกลับวันนี้นะทุกคนเรากลับพรุ่งนี้วันนี้ขอมาเดินเล่นที่สนามบินก่อนข้างบนเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเราเดินข้ามไปจุดนู้นข้างในสนามบินมีร้านของฝากมีคาเฟ่น่ารักเต็มไปหมดเลยแหล่งละลายซับเลยแหละทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตรอกราเมงเป็นตรอกที่รวมราเมงชื่อดังของแต่ละเมืองในฮอกไกโดมาไว้มาที่สนามบินที่เดียวนี่คือจบเลยเสร็จจากสนามบินเราก็ขึ้น JR Train กลับโรงแรมจากสถานีแอร์พอร์ตไปลงที่สถานีชิโตเซะตอนนี้อยู่ที่สถานีชิโตเซะแล้วทุกคนยังพอมีเวลาเลยขอเดินเล่นแถวสถานีอีกหน่อยแล้วกันทุกคนเรามาเจอกับสิ่งนี้บวกกับเหรียญที่เหลือเต็มกระเป๋าเอาไงดีทุกคนเกือบถึงโรงแรมแล้วทุกคนแต่ขอแวะถ่ายรูปที่สวนก่อนนะเขาประดับไฟไว้สวยมากๆเลยแล้วค่อยกลับไปแพ็คกระเป๋าเตรียมกลับไทยพรุ่งนี้กัน